ยายจ๋าโครเชต์นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ค่ะยายจ๋าเลือกใช้เป็นเชือกฟอกขนาดของเส้นอยู่ที่2มิลส่วนเข็มจะใช้เบอร์ใหญ่นะคะเป็น3.5มิลสำหรับอุปกรณ์ยายจ๋ามีแนะนำสินค้าไว้ที่หน้าคลิปนะคะเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูก่อนได้เลยค่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะใบนี้ไม่ยากค่ะแล้วก็ฐานของกระเป๋านะคะจะไม่ได้ถักเป็นทึบนะคะจะใช้ลาย3ดับเบิลโครเชต์ค่ะเริ่มต้นที่สลิปน็อตนะคะเสร็จแล้วก็ให้ถักโซ่ค่ะความยาวโซ่จะอยู่ที่45โซ่นะคะถ้าเพื่อนๆต้องการปรับลดหรือปรับเพิ่มก็คือทีละ3หลักนะคะเมื่อเราถักได้แล้วนะคะ45โซ่มาเริ่มต้นขึ้นลายค่ะลายที่ถักจะใช้ลายดับเบิลโครเชต์นะคะให้นับถอยมานะคะ5หลักแล้วทำลงในหลักที่6นะคะข้าม5แล้วมาลงในหลักที่6ทำลายดับเบิลโครเชต์ลงไปจำนวน3ครั้งค่ะในหลักเดียวกันเสร็จแล้วนะคะเรานับข้าม2หลักถักต่อลงไปในหลักที่3ค่ะหลักเดียวกันนะคะถักลายดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำซ้ำนะคะข้าม2แล้วก็ทำลงในหลักที่3ด้วยลายดับเบิลโครเชต์3ครั้งในหลักเดียวกันทำไปจนหลักสุดจนถึงหลักสุดท้ายนะคะของโซ่ค่ะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้นะคะ1ชุดเราจะถักเพิ่มให้เหมือนกับตอนเริ่มต้นนะคะและโดยการถักโซ่จำนวน5โซ่ค่ะให้เป็นช่องสำหรับถักงานตรงมุมนะคะก็คือ5โซ่เหมือนตอนเริ่มต้นเสร็จแล้วเราก็จะมาเลื่อนห่วงกับหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะสลิปสติ t หรือเลื่อนห่วงเหมือนกันนะคะเราก็จะได้ช่อง5โซ่เหมือนตอนเริ่มต้นเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มถักกลับนะคะโดยเลื่อนห่วงมา1ครั้งเพื่อมาลงตรงหลักกลางตรงนี้นะคะหลัก2โซ่ตรงนี้แล้วก็เริ่มถักลายดับเบิลโครเชต์3ครั้งนะคะสำหรับช่องแรกหลักที่1เราเริ่มด้วย3โซ่แทนดับเบิลโครเชต์1ครั้งแล้วก็จะถักต่ออีก2ครั้งเพิ่มเข้าไปค่ะดับเบิลโครเชต์อีก2ครั้งนะคะนับรวมกับหลักแรก3โซ่ก็เท่ากับเป็น3ดับเบิลโครเชต์เท่ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็ข้ามไปค่ะข้ามไป1หลักแล้วไปลงในช่องถัดไปถักลาย3ดับเบิลโครเชต์เหมือนกันค่ะเราจะถักซ้ำแบบนี้นะคะลงไปจนถึงช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะเมื่อมาถึงแล้วมาดูตอนนี้เราจะเป็นการถักตรงมุมนะคะในช่อง5โซ่ลายที่ถักก็คือแพทเทิร์นนะคะทำดับเบิลโครเชต์ลงไป3ครั้ง1ชุดนะคะดับเบิลโครเชต์3ครั้ง1ชุดเสร็จแล้วก็
จะถักขั้นด้วย2โซ่ค่ะในในโซ่5นี้นะคะ เราจะถักหลักมุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งค่ะแล้วเราก็ถัก2โซ่ค่ะ ถักลงไปอีก1ชุดนะคะ3ดับเบิลโครเชต์ลักษณะงานที่ได้นะคะหลักมุมนะคะสำหรับแถวแรกนะคะ ต่อไปเราก็ข้ามนะคะไปถักลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ด้วยลาย3ดับเบิลโครเชต์ค่ะ เราถักแบบนี้นะคะ จะเป็นการถักซ้ำให้เพื่อนๆถักซ้ำต่อได้เลยนะคะ ช่องละ3ดับเบิลโครเชต์เมื่อมาถึงตรงอีกมุมหนึ่งที่เป็น5โซ่เหมือนกันนะคะ เหมือนด้านนี้เราถักเหมือนกันเลยค่ะแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ก็คือชุดแรก3ดับเบิลโครเชต์เมื่อเราเสร็จ3ครั้งแล้วนะคะ ก็จะขั้นด้วย2โซ่ แล้วก็ถักลงไปอีกชุดหนึ่งนะคะ3ครั้ง เสร็จแล้วก็ขั้นด้วย2โซ่ค่ะ แล้วทำอีก1ชุดค่ะ เมื่อจบแล้วนะคะ ก็ให้ทำการจบแถวค่ะ ลักษณะก็จะได้เป็นมุมเหมือนกันนะคะ เราก็เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักแถวแรกนะคะ หลักแรกตรงนี้ในโซ่ที่3ค่ะ จบแถวได้เลยค่ะทำการเลื่อนห่วงนะคะ ลักษณะงานที่ได้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะขึ้นแถวใหม่ค่ะ วิธีการขึ้นแถวใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ย้อนกลับมาทำลงในช่องตรงนี้นะคะ แทงลงไปแล้วทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะ1ครั้ง แล้วต่อด้วย2โซ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปอีกจำนวน2ครั้งค่ะ ก็จบ1ชุดนะคะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นในแต่ละแถวจะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ เรายังถักอยู่ในส่วนของก้นกระเป๋าอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้าม3แล้วก็ลงในช่องระหว่างช่องตรงกลางอันนี้นะคะ เราก็จะถักด้วยแพทเทิร์นเดิมเลยค่ะ ก็คือดับเบิลโครเชต์จำนวน3ครั้งเหมือนกันค่ะ ให้ถักวนไปจนถึงหลักมุม เมื่อมาถึงหลักมุมนะคะ ตรงนี้วิธีการขยายนะคะ แถวนี้จะยังเป็นฐานนะคะ ในหลักมุมนะคะ ในช่องแรกของมุมเราก็จะทำด้วยแพทเทิร์น3DC แล้วก็ขั้นด้วย2โซ่ค่ะแล้วขั้น2โซ่ค่ะ1 2นะคะ แล้วก็ถักลงไปค่ะดับเบิลโครเชต์อีก3ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ จะข้ามไปที่ช่องอีกช่องหนึ่งให้ขั้นด้วย1โซ่ค่ะ เพิ่ม แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ3 DC 2โซ่แล้วก็3 DC นะคะ เมื่อจบหลักมุมค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ถักต่อได้เลยค่ะ ในทุกๆช่องถัดไปนะคะ เราก็จะถักลงไปช่องละ3ครั้งนะคะ ให้ถักต่อนะคะมาจนถึงหลักนี้แล้วก็พอหลักมุมนะคะ เราก็จะทำด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะกับที่เราทำไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาจบแถวตรงนี้นะคะเราเสร็จแล้วนะคะเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงตรงหลักแรกตรงนี้ที่เราเริ่มต้นไว้ ก็ให้จบแถวนะคะสลิปสติกกับหลักโซ่ตรงนี้นะคะที่เราขึ้นไว้หลักโซ่ที่2ตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เสร็จอีก1แถวแล้วนะคะ ลักษณะของก้นกระเป๋าค่ะ ยังคงเป็นส่วนของก้นกระเป๋าอยู่นะคะ ในการถักมุมยายจ๋าจะทำให้ดูแค่มุมแรกนะคะ มุมที่2เพื่อนๆก็ถักด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ มาขึ้นแถวต่อไปค่ะแถวใหม่นะคะซิงเกิลโครเชต์1ครั้งค่ะ แล้วถัก2โซ่ ถักดับเบิลโครเชต์เพิ่มลงไปอีกนะคะจำนวน2ครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะทำซ้ำนะคะ ในช่องถัดไปนะคะ ก็จะถัก3ครั้ง ให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆถักต่อมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูหลังมุมค่ะ หลักมุมจะมีวิธีการเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงมุมเราจะทำลายดับเบิลโครเชต์3ครั้ง1ชุดนะคะ แล้วเราก็ขั้นด้วย2โซ่ เสร็จแล้วเราก็ถักลงไปค่ะในมุมเดียวกันเลยนะคะ อีก1ชุดค่ะดับเบิลโครเชต์3ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ เราจะข้ามไปที่ช่องถัดไปให้ขั้นด้วย1โซ่ค่ะ ให้ถักเพิ่มนะคะ1โซ่ แล้วข้ามไปทำดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่1โซ่ แล้วถักลงไปในหลักมุมนะคะ ด้วยชุดถักคือดับเบิลโครเชต์3ครั้ง2โซ่แล้วก็ดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะลักษณะงานที่ได้ค่ะ ก็เป็นการขยายมุมนะคะด้วยแพทเทิร์นนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านยาวต่อไปค่ะเราก็ถักลายปกติได้เลยค่ะ ถักลงไปนะคะช่องละ3ครั้งค่ะ
เราจะถักไปนะคะลงไปในทุกๆช่องค่ะจนถึงช่องมุมตรงนี้เพื่อนๆก็จะถักด้วยแพทเทิร์นซ้ำกันกับตรงนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะจนจบมุมเราก็มาเชื่อมกับหลักสุดท้ายนะคะกับหลักแรกเป็นการจบแถวค่ะเลื่อนห่วงจบแถวกับหลักบนตรงนี้นะคะเราก็จบอีก1แถวแล้วค่ะทีนี้นะคะอันนี้เป็นความกว้างของก้นกระเป๋าถ้าเพื่อนๆต้องการกว้างกว่านี้นะคะใบใหญ่กว่านี้ก็ขยายไปอีกแถว1หรือ2แถวแล้วแต่นะคะอันนี้ยายจ๋าจะพอแค่นี้นะคะเดี๋ยววัดให้ดูค่ะว่าความกว้างของก้นกระเป๋านะคะก่อนที่เราจะขึ้นตัวกระเป๋าวัดตามความยาวค่ะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ32เซนนะคะส่วนความกว้างค่ะความกว้างอยู่ที่7เซนนะคะแถวต่อไปเราก็จะมาถักในส่วนของตัวกระเป๋าแล้วนะคะมาดูวิธีการนะคะเราเริ่มต้นหลักแรกเหมือนกันค่ะทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งแล้วก็ตามด้วย2โซ่แล้วเพิ่มดับเบิลโครเชต์ลงไปอีก2ครั้งค่ะเสร็จแล้วก็ถักลงไปนะคะเหมือนกันเลยค่ะในทุกๆช่องนะคะด้วยลายดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะเมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายก่อนขึ้นมุมนะคะตรงนี้ถ้าเราจะขึ้นเป็นตัวกระเป๋าแล้วนะคะในหลักมุมเราก็จะไม่ขยายค่ะในหลักมุมเราก็จะทำแค่ดับเบิลโครเชต์3ครั้งนะคะชุดเดียวนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ข้ามทำในช่องถัดไปของด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถักเหมือนกันค่ะไม่มีโซ่ขั้นนะคะเราถักดับเบิลโครเชต์ลงไป3ครั้งนะคะในหลักเดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับแถวแรกของตัวกระเป๋าค่ะลักษณะเมื่อเราถักแบบนี้ตรงมุมนะคะก็จะถักแค่ชุดเดียวก็จะทำให้กระเป๋าเขาตั้งทรงขึ้นมานะคะเป็นตัวกระเป๋านะคะลักษณะงานค่ะเสร็จแล้วถักต่อได้เลยนะคะทางด้านยาวก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ3ครั้งนะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยนะคะไปจนถึงอีกมุมหนึ่งเหมือนกันค่ะถักมุมหลักมุมเราถักแค่ครั้งเดียวนะคะจนถึงช่องสุดท้ายของแถวค่ะเมื่อจบแล้วนะคะเราก็ทำการจบแถวได้เลยค่ะกับหลักโซ่นะคะตรงนี้ที่เราขึ้นต้นไว้ ที่เราขึ้นต้นไว้โซ่ที่2นะคะอันนี้เราก็จบแถวได้เลยค่ะลักษณะชิ้นงานนะคะเพื่อนๆดูนะคะเขาก็จะตั้งขึ้นมาเป็นทรงกระเป๋าแล้วนะคะแพทเทิร์นง่ายๆค่ะตรงนี้นะคะสำหรับใบนี้นะคะค่อนข้างใหญ่นะคะถ้าเพื่อนๆต้องการเล็กกว่านี้นะคะก็ให้ขึ้นต้นจำนวนโซ่นะคะลงไปนะลดลงไปนะคะ
ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยนะคะเหมือนกันแล้วนะคะก็คือถักลงไปช่องละ3ครั้งค่ะเราเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะซิงเกิลโครเชต์1ครั้งแล้วก็ตามด้วย2โซ่นะคะเสร็จแล้วในหลักแรกตรงนี้เราก็จะทำอีก2ครั้งค่ะดับเบิลโครเชต์เมื่อนับรวมกับ3เมื่อนับรวมกับหลักแรกที่เราขึ้นก็เป็น3 DC นะคะที่เหลือเราก็ถักได้เลยค่ะลงไปเหมือนกันเลยนะคะอันนี้ต่อไปนี้นะคะตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆถักลงไปช่องละ3ครั้งนะคะขึ้นไปเป็นตัวกระเป๋าส่วนความสูงที่เราจะถักขึ้นไปนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการไม่ต้องการสลับสีนะคะก็สามารถถักด้วยแพทเทิร์นนี้ไปได้เลยจนได้ความสูงที่ต้องการนะคะแต่ถ้าต้องการสลับสีเหมือนของยายจานนะคะเหมือนแม่แบบนะคะก็จะถักขึ้นมาด้วยความสูงประมาณนี้นะคะสำหรับแถวต่อไปค่ะเราก็จะมาใช้ลายซิงเกิลโครเชต์นะคะเป็นตัวขั้นระหว่างที่เราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งค่ะแล้วก็เพิ่มลวดลายให้กับตัวกระเป๋านะคะไม่ใช่ลาย 3DC ตลอดทั้งใบค่ะในส่วนของช่วงบนนะคะช่วงบนตรงนี้เราจะขั้นด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะเราจะเป็นการถักย้อนด้วยนะคะไม่ใช่ถักวนเป็นก้นหอยนะคะอันนี้เมื่อขึ้น1โซ่แล้วให้เพื่อนๆหมุนกลับถักจากด้านในนะคะเราจะถักลายซิงเกิลโครเชต์ลงไปในทุกๆแถวค่ะให้ถักต่อได้เลยนะคะวนไปจนจบแถวค่ะเมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายค่ะเราก็จะทำการจบแถวนะคะกับหลักแรกที่เราเริ่มต้นค่ะตรงนี้นะคะเราก็ใช้วิธีเลื่อนห่วงจบแถวค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไม่ตัดใหม่นะคะให้เพื่อนๆลายที่ได้นะคะลักษณะถักจากด้านในนะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยเปลี่ยนมาเป็นอีกสีหนึ่งค่ะถ้าสีนี้นะคะสีเอามาตัดนะคะจะเป็นสีขาวเราก็จะตัดโดยการถักจากด้านถูกนะคะส่วนตรงนี้ให้เพื่อนๆเริ่มต้นนะคะเราจะมาเริ่มต้นตรงหลักกลางนะคะอันนี้เพื่อนๆดูนะคะตรงนี้นะคะที่เป็นสามหลักนะคะ1 2 3เราจะเริ่มที่หลักกลางก็คือตรงกันนะคะเราก็ถักด้วยสีที่2ได้เลยค่ะส่วนลายที่ใช้ถักก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะก็คือดับเบิลโครเชต์ลงไปในหลักเดียวกันค่ะส่วนสีนี้เพื่อนๆใช้มาร์กเกอร์นะคะกันหลุดใส่ห้อยไว้นิดนึงค่ะเสร็จแล้วก็ถักนะคะอันนี้3 โซ่นะคะแทนหลักแรกแล้วก็ถักลงไปอีก2 ครั้งค่ะดับเบิลโครเชต์แล้วก็ข้ามไปค่ะลงในชุดถัดไปนะคะข้าม2แล้วก็มาถักลงซึ่งก็จะตรงกับหลักกลางของแถวล่างพอดีนะคะ
ให้เพื่อนๆถักซ้ำแบบนี้นะคะถักวนไปได้เลยค่ะจนจบแถวนะคะเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะของได้อีกสีหนึ่งนะคะวิธีการจบแถวก็เหมือนกันเลยค่ะกับโซ่ที่3ตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะค้างตัวสีขาวอันนี้ไว้ก่อนให้เพื่อนๆนำมาร์กเกอร์มากัดเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ไหมเขาเลื่อนหลุดเราก็ย้อนกลับไปถักในส่วนของสีน้ำตาลนะคะสีที่1ตรงนี้นะคะซึ่งเราก็จะใช้วิธีการถักจากด้านในนะคะเราจะถักจากด้านในเหมือนกันนะคะถักวนกลับไปนะคะเดี๋ยวยายจ๋าทำให้ดูนะคะวิธีการนะคะให้หมุนชิ้นงานแล้วเราจะถักย้อนกลับนะคะเราก็มาเริ่มต้นค่ะในส่วนของไหมสีน้ำตาลเอามาร์กเกอร์ออกนะคะเสร็จแล้วเราจะให้ความสูงเขาขึ้นไปเท่ากับหลักที่เราจะถักนะคะเพื่อนๆให้ถักโซ่นะคะถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ค่ะให้ความสูงเขาไปเสมอกันนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำลายซิงเกิลโครเชต์ต่อได้เลยค่ะลงไปนะคะในทุกๆหลักค่ะถักลงไปนะคะให้ถักต่อไปได้เลยนะคะจนจบแถวค่ะเมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆถักให้ครบหลักนะคะดูนะคะตรงนี้ด้วยนะคะ1เสร็จแล้วนะคะก็ไปจบแถวค่ะเลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1นะคะที่เราเริ่มต้นตรงนี้เสร็จแล้วนะคะก็ใส่มาร์กเกอร์ไว้ค่ะเราก็จะสลับนะคะกลับมาถักในส่วนของสีขาวค่ะหมุนกลับนะคะสีขาวจะถักจากด้านถูกนะคะถักไปฝั่งด้านถูกค่ะถักจากด้านนอกนะคะส่วนวิธีการเริ่มต้นสีขาวนะคะมาดูนะคะเพื่อนๆไปด้วยกันช้าๆค่ะสีขาวตรงนี้เราพักไว้นะคะเราดึงสีขาวที่เราพักไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆดึงให้ตึงก่อนนะคะดึงให้แน่นก่อนเสร็จแล้วเราก็ปลดมาร์กเกอร์ออกแล้วก็ใส่เข็มเข้าไปทีนี้นะคะเราจะมาให้เท่ากับแถวสีน้ำตาลนะคะก็ให้เพิ่มโซ่นะคะให้ถักโซ่1ครั้งเสร็จแล้วปลดหัวเข็มออกค่ะปลดหัวเข็มออกเรามาแทงจากตรงนี้นะคะเราจะแทงลงไปในหลักกลางนะคะแล้วเกี่ยวมาค่ะตรงนี้นะคะหลักกลางเสร็จแล้วเราก็ขึ้นลายได้เลยค่ะแพทเทิร์นเดิมเลยค่ะ3โซ่นะคะหลักแรกเสร็จแล้วก็ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์อีก2ครั้งค่ะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะก็ถักวนไปค่ะข้าม2แล้วก็ไปลงตรงกลางตรงนี้นะคะหลักที่3ก็จะเป็นหลักกลางพอดีนะคะให้ถักแบบนี้นะคะวนไปได้เลยจนจบแถว
ให้เพื่อนๆนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะก็คือถักวนไปจนจบแถวเสร็จแล้ววิธีการนะคะพอเราจบแถวเราก็พักสีขาวไว้เราก็นำสีน้ำตาลขึ้นมาถักลายซิงเกิลโครเชต์นะคะไปสลับกันแบบนี้นะคะไปจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการได้เลยค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะมาดูกันค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะได้ความสูงขึ้นมาอันนี้จะถักขึ้นมานะคะ ประมาณ7แถวสีขาวนะคะแล้วจบด้วยสีน้ำตาลเพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดความสูงปรับเปลี่ยนได้นะคะตรงนี้ความสูงของแต่ละช่วงสีเสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีการนะคะถักขอบกระเป๋าค่ะยายจ๋าก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลสีเดียวนะคะส่วนสีขาวเราเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะอันนี้แล้วก็เก็บปลายไหมเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะในส่วนของสีขาว สำหรับการถักตัวขอบกระเป๋านะคะ เราจะถักแบบพลิกกลับไปมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาร์กตำแหน่งที่ตอนจบไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลงนะคะ เพราะว่าเป็นไหมสีเดียวกัน เสร็จแล้วเราหมุนกลับค่ะ เราจบที่แถวที่ถักจากด้านผิด ทีนี้เราจะมาถักย้อนกลับไปด้วยแถวที่เป็นด้านถูกนะคะ ก็คือใช้ลายเดียวกันค่ะซิงเกิลโครเชต์แต่เราถักแบบพลิกกลับไปกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใส่มาร์กเกอร์ไว้นิดนึงนะคะสำหรับหลักที่เราจบเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราถักแถวที่2ตรงนี้วนไปจะได้ไม่งงนะคะในการจบแถว เดี๋ยวจำนวนหลักเขาจะหายไปนะคะ ให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะถักกลับไปกลับมานะคะทั้งหมดนับรวมจากแถวแรกด้วยนะคะคือ6แถวค่ะเดี๋ยวจ๋าถักขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะทั้งหมด6แถวเมื่อถึงหลักสุดท้ายค่ะเราก็เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะจบแล้วนะคะทั้งหมด6แถวเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายไหมนะคะตัดปลายไหมได้เลย เพราะว่าใบนี้เนี่ยจ๋าจะถักสายกระเป๋าแยกต่างหากนะคะแล้วเดี๋ยวมาเย็บติดเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราจบแถวที่6เรียบร้อยแล้วก็ให้ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมเข้าไปภายในด้านในนะคะให้เรียบร้อยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้ายังไม่มีร้านที่สั่งไหมเป็นประจำนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะมีแปะลิงก์แนะนำผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะคะที่หน้าคลิปเลยนะคะเพื่อนๆสามารถคลิกแล้วลองเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะตัวระบบเขาจะวิ่งไปที่ Shopee นะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะถ้าสนใจก็สามารถกดสั่งผ่านแอปนั้นได้เลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะใส่ของได้จุใจเพื่อนๆเลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วในส่วนของกระเป๋าค่ะพับไว้ก่อนค่ะเรามาถักในส่วนของสายกระเป๋านะคะเดี๋ยวจะใช้เป็นแพทเทิร์นง่ายๆค่ะ ถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ตลอดทั้งเส้นนะคะความยาวเผื่อไว้ด้วยนะคะได้ก่อนเริ่มต้นเพื่อที่จะได้ไว้ใช้ตอนที่เราจะนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะเราเริ่มที่สลิปน็อตเสร็จแล้วความกว้างนะคะให้ถักโซ่จำนวน7โซ่ค่ะเมื่อได้7โซ่แล้วนะคะสำหรับแถวแรกนะคะให้เราถัก
ย้อนกลับมาด้วยลายซิงเกิลโครเชต์โดยขอให้แทงตรงนี้นะคะ เส้นโซ่ที่เป็นเส้นดูนข้างหลังนะคะ เราจะถักย้อนกลับมา6หลักค่ะ ความกว้างของสายกระเป๋าเท่ากับจำนวน6หลักนะคะ ลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะ เมื่อเสร็จแถวแรกค่ะ ตรงนี้นะคะมี6หลัก ขึ้นแถวที่2ค่ะแล้วก็1โซ่แล้วก็บิดชิ้นงานนะคะ หรือพลิกกลับมา ถักย้อนกลับมาค่ะซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับมาทั้งหมด6หลักนะคะ เมื่อเสร็จแถวที่2นะคะ แถวต่อไปเหมือนกันเลยนะคะ1โซ่แล้วหมุนกลับชิ้นงาน ถักลงไปค่ะลายละหลักละ1ครั้งนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะพลิกกลับไปกลับมาค่ะ ให้ได้ความยาวของสายกระเป๋าที่ต้องการนะคะ ถ้าต้องการที่จะสะพายไหล่ด้วยก็ถักให้ยาวนิดนึงนะคะ อันนี้ถักจนจบแล้วก็1แล้วก็พลิกกลับนะคะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆลายนี้ง่ายสุดแล้วนะคะสำหรับสายกระเป๋าถักทั้งหมด2ชิ้นค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ความยาวตามแต่เพื่อนๆต้องการนะคะ ถ้าถักไปเสร็จแล้วก็ลองสะพายดูก่อนนะคะ ลองใส่สะพายไหล่ว่าได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะ ถ้าไม่ต้องการสะพายไหล่แค่ต้องการไว้สำหรับถือหรือคล้องแขนก็สั้นหน่อยแล้วแต่ต้องการค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการนำมาเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะเดี๋ยวจะพับด้านข้างแล้วนะคะจำนวนหลักเขาเท่ากันแบบนี้เดี๋ยวจะนับเข้ามา5ชุดนะคะ5ชุดลายนะคะแล้วก็จะใช้มาร์กเกอร์มาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เท่ากันนะคะนับมา5ชุดลาย1 2 3 4 5ตรงนี้นะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปมาร์กเกอร์ไว้ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็ได้ตำแหน่งที่เราจะนำตัวสายกระเป๋านะคะมาเย็บติดค่ะส่วนวิธีการนะคะก็ไม่ยากค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะวิธีการนะคะเรานับย้อนมาทั้งหมดมีสายกระเป๋าเรากว้าง6หลักนะคะเราก็นับหลักย้อนมาให้ครบหลักที่6แล้วก็เริ่มต้นค่ะวิธีการเย็บติดนะคะยายจ๋าทำแบบนี้นะคะก็คือใช้แค่เส้นเดียวนะคะแทงเส้นเดียวจับคู่ให้ตรงกันตรงนี้นะคะเราก็แทงย้อนกลับไปเพื่อไม่ให้เห็นได้ที่ไขว้นะคะอันนี้เราแทงจากด้านนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะดูตามนะช้าๆนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปค่ะ
แล้วก็หลักที่6ค่ะหลักที่6ก็คือหลักที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแทงลงไปข้างด้านในนะคะเพื่อที่จะไปถักด้านในต่ออีก6หลักนะคะไปเย็บติดนะคะอีก6หลักด้านในเพราะว่ายังเหลืออีก1โซ่นะคะเราแทงได้ลงมานะคะแทงเข็มลงมาด้านในนะคะแล้วเราก็มาเย็บต่อนะคะอันนี้ด้านในก็จะเหลือเส้นหนึ่งเหมือนกันนะคะทั้งสายกระเป๋าแล้วก็ตัวกระเป๋าวิธีการเย็บก็เหมือนกันเลยค่ะแทงผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเกี่ยวที่โซ่ที่สายแบบนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็เก็บให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะถ้ามีช่วงที่แหว่งนิดหนึ่งเพื่อนๆก็เติมเข้าไปนะคะให้มันครบนะคะเสร็จแล้วเราก็เก็บปลายไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเย็บให้ดูนะคะ1ตำแหน่งนะคะที่เหลือนะคะเดี๋ยวจะขอข้ามนะคะเพื่อนๆก็ไปเย็บต่อได้เลยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ทาบไปแล้วก็ทำวิธีเดียวกันค่ะก็คือเย็บด้านหน้าก่อนนะคะแล้วก็อ้อมไปทำด้านในอีกเส้นหนึ่งก็หาตำแหน่งค่ะแล้วก็เย็บติดให้ตรงกันนะคะเมื่อเสร็จแล้วค่ะลักษณะสายกระเป๋า2เส้นเมื่อเย็บติดแล้วนะคะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะก่อนจบคลิปนะคะยายจ๋าฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูขนาดกระเป๋ากันค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะวัดให้ดูนะคะถ้าถักด้วยไหมชนิดเดียวกันและแพทเทิร์นเดียวกันนะคะยายจ๋าวัดได้นะคะอันนี้เป็นนิ้วนะคะความกว้าง13นิ้วค่ะมาดูในส่วนของความสูงนะคะความสูงวัดจากแถวแรกเลยนะคะของก้นกระเป๋ามาจนถึงขอบกระเป๋านะคะความสูงอยู่ที่11นิ้วค่ะใบกระเป๋าขนาดกำลังดีเลยนะคะยายจ๋าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะถูกใจกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาที่ยายจ๋าลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการถักโครเชต์ค่ะ